เลยปั๊บเลยกี่ไปแล้ว40 ปีไอ้นิ้วติดคอสวัสดีกันเลยนี่เราสู่รายการยิงอะไรวิธีเราก็สู่รายการคุยเดี๋ยวพี่นี่กูไม่ห้ามเว้ย ห้ามเถิดครับพี่ป้องข้าวได้เห็นอุปกรณ์เยอะมากมายมีกังโต๊ะเก้าอี้มีเชือกบันไดซันจิเฮ้ยกี่เลยวะบันไดดิยอดมากเลยอ้าวเล่นอะไรกันเนี่ยนั่นน่ะสิเป็นเกมแหละเกมเราเล่นกันปกติทุกวันกินก๋วยเตี๋ยวกินน้ำมาโดยการยังไงปึ๊บหลังบอกก่อนเฮียเดี๋ยวตบปุ๊บเดี๋ยวว่าแรงขึ้นทุกวันเนี่ยนี่เตือนกันก่อนไงจริงมาม่ากันทีละคนโดยการมีกระดาษหน่อยชื่อนิ้วเลยนะชื่อได้เลยเฉลาไว้อย่างงี้แล้วจานมาม่าก็อยู่อย่างงี้ใช้แค่ตะเกียบรีบมาม่ามีเวลาให้1 นาทีเท่านั้นกินมาม่าให้หมดแต่ถ้าเกิดน้ำในนี้มันหยดเยอะกว่าชาวบ้านเขาอะโดนทำโทษดูแบบนี้มันลงเป่ากินอย่างเงี้ยมันไม่หยดหรอกแต่นี่มันลงเป่าต้องกินภายใน1 นาทีให้หมดไม่ใช่2 นาทีหรอ1 นาทีต้องหมดด้วยใช่ไหมต้องหมดเนี่ย30 ปีละเหลือ30 ปีพอ1 นาทีพี่อะเนี่ยทีแรกตบเอาแรงก็เอาแรงไงยังมึงอ่ะตบธรรมดาไม่ได้แล้วจริงต้องตบเอาใครก่อนใครเริ่มก่อนต้องเอาไป2 คนก่อนยิงฉุบคนแรกยิงฉุบ2 คนก่อนยิงฉุบ2 คนก่อนคนแรกไอ้บ้องคน2ดามแบกเมาเด็ด3มึงคนสุดท้ายไปเลย4 5โอเคไปเอาคนแรกคนแรกนะผมจับเวลา1 นาทีกินให้หมดใครเลอะน้อยที่สุดไม่โดนทำโทษนะใครเลอะเยอะที่สุดจะถูกต้องผมสักมาโอ้เป็นไงผมสักไปโอ้ไปยัง1 2ไปโอ้ยโอ้โหเฮ้ยเร็วนะเฮ้ยร้อนไม่ได้เฮ้ยมีพัดลมช่วยเครื่องดับร้อนไงไอ้ให้หมดนะให้หมดเลยอย่าโกงเว้ยเป็นโมนี่แล้วไม่เหลือว้าวแดกเฮ้ยอัมมึงไม่ค่อยเลอะเลยว่ะไม่ค่อยเลอะเลยมึงยังดีอยู่30 ปีอ้าว30 ปีไอ้อัม20 แล้วไม่ค่อยเลอะไอ้อัมมึงกินโคตรเก่งไอ้เหี้ยไม่ค่อยเลอะเลยอัมมึงเก่งชนะแน่นอน9 8 7มึงมีโอกาสชนะมากเลยอัม5 4 3 2เวลาด้วยมันเดินไปเลยไอ้เหี้ยเต็มตัวเลยไม่เหลือน่าจะเป็นคนแพ้ได้เลยเฮ้ยยังมียังมากอยู่คนอื่นอาจจะไม่บอกกูได้อาจจะแบบกระดาษยุ่ยขาดไปเลยก็ได้กระดาษยุ่ยขาดเลยนี่ถือว่าดีนะดีอ่ะเห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวไม่เหลือพื้นที่ให้สร้างไอ้คนต่อไปบอกเลยว่าห้องต้องตายเหยียบมือด้วยน้ำมึงต้องใจมึงไปด้วยแล้วมึงตีมA4มึงจะเป็น A4 ถอดกำลังจะเข้าตับได้เลยจะสาวเช่งมึงเลยมันนานมาแล้วนะอ้าวเอายังเอาพร้อมนะครับเอาแล้วครับผมเอาพร้อมแล้วเจ้าราไปแล้ว1 นาทีแล้วบ้างเฮ้ย10 วิผ่านมาแล้ว10 วิเฮ้ยไอ้บ้องแค่เลยบ้องไอ้กี่วิแล้วเนี่ยโอ้ย10 วิแล้วไอ้บ้องไอ้ช้าอะไรเลยไม่เปื้อนหรอกไม่เปื้อนหัวปุ๊บเก่งทำได้หมดเลยเนี่ยกล่องครับเฮ้ยโอ้ได้กูไป30แล้ว30มีโอ้ยหลุดต้องเร็ว40แล้วจะหมดแล้วนี่หูไปเลยเฮ้ยบ้องมึงทำได้ไงวะไปเลย7 6 5 4 3
นี้เลยเหรอเฮ้ยแต่ก็พอๆกันนะมึงเยอะกูไม่มีทางเอามึงมันแห้งแล้วไงมีร้อยอยู่มีร้อยอยู่ ภาพภาพ ต่อไปตาสบอนนะครับมาเลยเอาไปกูบอกเลยตัดสปอร์ตตรงเนี้ยมึงต้องเปียกไปด้วยน้ำ ตีนมึงเป็นอะไรเนี่ยอยู่ไม่สุกเลยตีนมึงอะ น้ำจากตรงนี้ต้องมาตรงนี้ไปเลย กูมีพระ ใส่ฟ้าใส่ฟ้า อ้าวเปิดพัดลม โอเคเอายัง เฮ้ยอย่าเพิ่งถ้าพร้อมแล้ว จับเวลา ไปแล้ว 20 วิแล้ว โอ้ยรีบไปแล้วโอ้ยเกี่ยวเดียวไม่เดิมเลยโอ้มันคิ้วที่เดียวกันหมดเลย ไปต่อไปเวลานั้นอยู่20 วิแล้ว ให้แกเป็นอ่ะให้แกเป็นดีกว่าให้เป็นแต่มันไม่ถนัดไงเอาเลย เอาลุ้น30 วิผ่านไป เฮ้ยไม่เท่าไหร่เยอะเลยเฮ้ยกินเก่งกินเก่งเร็ว ตัวน้ำหน่อยดิตัวน้ำเฮ้ยเดี๋ยวระวังหกนะติดคอจริงคอจริงครับหมดเวลากูไม่ชนะตอนนี้ถ้าทางบ้านบอกกูชนะไอ้พวกเกียร์ตอแหลโอเคต่อไปเดี๋ยวมัน มีมัน เพราะไอ้เหี้ยพี่หนึ่งคนเดียวเลยจัดเต็มมัน พร้อมยังดีไม่โดนตาถ้าโดนตานี่คือยกเลิกการถ่ายอ่ะ โอเคครับผมเปิดพัดลมโอเคพร้อมแล้วไปแล้ว แงนไปก็ไว้เฮีย เฮ้ยเวลาจะอยู่ ทำแบบสปอนแบบเร็วๆสปอนแบบ เก็บน้อยโอ้ยไปเลยยัง กินแบบสปอนแบบ เฮ้ย เร็ว 18แล้ว19พี่แล้วเนี่ยกินช้าดิ บ๊อบ ใช่ไปแล้วเฮ้ยอาอยู่พี่พี่แล้วนายอยู่เลยครับอยู่เนี่ยพี่แล้ว โอ้ยเหลือเยอะเลย แล้วโอ้ยเยอะเลย พี่มีกินสะอาดดีว่ะ ว่ะอย่างเงี้ยเป็นลูกผู้ดีไงผู้ดีแดงใครเดินใครต้องเทกันต้องเทกันแทงไงเอ้ายังเหลืออยู่ก้นหม้อจับ2จับ เขาเรียกว่าคับคนบาทคับคนบาทกินแล้ว ลุ้น10 วิ9 8 26 34 5 4 3 2 1 เวลาเป็นลมหมดกินหมดนะ ประคอง เฮ้ยพี่มินกินสะอาดว่ะ ว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย น้อยกว่านะ มากกว่ากู เฮ้ยเอาไง น้อยกว่าไอ้ป้องเยอะข่าวเยอะไง ข่าวเยอะ โอ้ยไอ้เหี้ยแอปแตกไอ้สัตว์ เฮ้ยแต่ว่าเยอะกว่าอาร์มเยอะของอาร์ม อะไรมึงเยอะ มึงงานเยอะสุดไอ้เหี้ยไม่ต้องมาพูด ไม่เถียง ในเถียงกูแพ้ใครบอกกูชนะตอแหลไอ้สัสเอาไปตาเดียวนะครับผมพอแล้วผมลมโอเคนะครับเวลายังนะครับพร้อมแล้วจะเวลาเร็วอาร์มกินเลยกินไปกินดึงถุง กินเลยกินโอ้ยมันไม่โดนกระดาษไปเกินมันแหงไม่โดนกระดาษเลยถึงแล้ว20 วิแล้วครับผม 20 วิเข้าตา โอ้โหเร็วที่เยี่ย20 วิแล้ว เฮ้ยกระดาษเที่ยวอ่ะ เฮ้ยกระดาษเที่ยวอ่ะ เฮ้ยคิดว่ากินสะอาดว่ะ โอ้ยเยี่ยมึงคีบรอน้ำหยดไงสัตว์ปั๊บเลยกินแล้ว40 วิจะพูดยังไงเนี่ย ไอ้นิ้วติดคอบอลติดคอ เฮ้ยต้องน้ำจะให้ต้นน้ำไง แข่งอย่างนั้นคออยู่พูดไม่ออกคออยู่คอพูดไม่ออกแล้ว เวลา
โอ้ทำไมนานจังวะ ไม่หมดไม่หมดสิไม่หมดไม่หมด นี่ว่าทำร้อนๆอีกเนี่ย กินเลยไป แม่โอเค เกมเวลาแล้วครับผม เรียบร้อย มีคนแพ้กว่ามึงนะสะบอล เฮ้ยก็ถือว่าพอๆสวอน พอกันกูเอาเสื้อกูลงแข่งได้ป่าวะ ได้ไหม เดี๋ยวเก่งอยู่ ได้เก่งอยู่ เสมอ เป็นไงครับของทุกคนม่วงกูไม่สะอาดสุด ของกูสะอาดสุดของกูสะอาดของกูสะอาดสุดแล้วมึงจะพูดอะไรน้องอย่าพูดไม่พูดไม่ต้องแกล้งนะ ดูพื้นที่ขาวๆเยอะ ของกูก็เยอะของกูเยอะกว่ามึงอีก นี่ ไม่ได้ ว่าไม่ได้เรื่องแล้วไม่ได้เรื่องแล้วคนดูครับช่วยโหวตหน่อยครับ เนี่ย ว่าของใครเปรอะน้อยที่สุด ของกูอยู่แล้วกูกินแบบผู้นี้ มันมีแค่เส้นมันไม่มีน้ำของกูอ่ะขาดเลย โอ้ยน้ำลาย กดโหวตหรือว่าคอมเมนต์ในด้านล่างนะครับผมของอาร์มสะอาดที่สุดนะครับผมชอบคลิปนี้ก็แล้วอย่า ของมีนสะอาดสุดครับของมีนสะอาดสุด เสื้อสวยหน้าหยอบนะครับผม สะอาดสุดเรากินแบบผู้นี้ ตอนนี้ก็น่าไว้ก่อนสวัสดีครับอาร์มสะอาดที่สุด มีนสะอาดที่สุดมีนกินแบบผู้ดี ปกป้องมันเลอะแค่เส้นน้ำมันไม่เลอะ เราไม่ขอคะแนนหน่อยเหรอ โอ้ยยังหวังชนะอีกอ่ะ ไอ้เหี้ยกูแม่งฝ่ายประชาธิปไตยเว้ยมีคำว่าชนะหรอก